สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot ค่ะวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะในหัวข้อ Random สถานการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะเป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยโปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะสิ่งไหนที่คุณฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่หรือว่าไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็ถือว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีข้อความและไม่เสร็จถึงคุณนะคะก่อนที่จะไปฟังคำทำนายก็เช่นเคยค่ะเป้อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกท่านเลยที่เข้ามาสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาสมัครสมาชิกการเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามหรือว่าซุปเปอร์แตงที่ส่งมาให้เป้ขอบพระคุณมากๆนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคอมเมนต์กำลังใจทุกยอดที่โอนเข้ามาช่วยเหลือในการสนับสนุนซื้อพี่ไพ่เนี่ยเป้ก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแรนดอมวันนี้นะคะมีเรื่องราวอะไรนะคะและสิ่งใดจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะหลังจากคุณดูคลิปนี้นะขอให้คุณตั้งจิตนะคะให้สงบนะแล้วก็นึกถึงสถานการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้นะคะว่ามีเรื่องราวอะไรนะคะทางออกและวิธีแก้ปัญหาเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นอย่างไรต่อจากนี้นะเดี๋ยวเป้ขออ่านพลังงานของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ก่อนนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีไหมนะคะคุณฟังคลิปนี้มาจากที่ไหนกันบ้างนะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะแต่ขอดูพลังงานของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ก่อน The World นะคะใบแรกตามด้วย Strength นะคะ Major คณะออกมาทั้งหมด2ใบนะคะตามด้วย Seven of Pentacles เดี๋ยวเป้ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะจากหน้าไพ่ทั้ง3ใบนะคะ The World บวก Strength นะแล้วก็ Seven of Pentacles เนี่ยนี่เป็นพลังงานของคนที่เงียบนะคะแต่ความเงียบเนี่ยมีพลังงานที่ลึกลับค่อนข้างสูงเป้เห็นพลังงานของคนที่ใช้ชีวิตธรรมดาแล้วก็เป็นคนห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะแล้วก็เติบโตจากประสบการณ์จริงด้วยคือคุณใช้ชีวิตจริงอะนะคะแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยนะไปเรียนรู้กับทุกเรื่องที่คุณอยากจะรู้เลยก็ว่าได้นะคะหลายคนเนี่ยเป้เห็นพลังงานของคนที่ค่อยๆกลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะไพ่เดอะสตรินเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าหาญในตัวเองเป็นคนที่มี motivation ในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่มีศรัทธานะคะในเรื่องของชีวิตแล้วก็เป้าหมายชีวิตของตัวเองด้วยหลายคนเนี่ยตัวตนของคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีบุคลิกบางอย่างนะที่เป็นคนที่คิดลึกมองภาพรวมของชีวิตแล้วก็บุคคลรอบตัวคุณหรือว่าแม้แต่สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยจริงๆคุณเป็นคนที่มองสถานการณ์ออกนะคะเข้าใจชีวิตในระดับแบบลากย่าเลยแล้วก็ผ่านชีวิตมาด้วยประสบการณ์จริงอย่างที่บอกไปแล้วเป็นคน introvert นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับเรื่องผิวเผินเท่าไหร่นะคะแล้วไปรู้สึกว่าหลายครั้งเนี่ยคนรอบตัวเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะโตเกินวัยพูดจาดูมีหลักการนะคะบุคลิกลักษณะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความแบบมาชัวร์เป็นผู้ใหญ่อะโดยที่คุณไม่ต้องแบบแสดงความรู้หรือว่าไม่ต้องอวดภูมิเยอะนะคะแต่เขากลับมองคุณนะคะออร่าที่เขาได้รับจากคุณเนี่ยมันเป็นออร่าของคนที่ผ่านชีวิตมาจริงโดยที่ไม่ต้องโอ้อวดหรือว่าอวดอ้างอะไรเลยนะคะหลายคนเนี่ยเป้มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมามีการจบแชปเตอร์สำคัญในชีวิตนะคะเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยคือไพ่คือไพ่ของการจบบางอย่างที่มันสมบูรณ์ไปแล้วนะคะหรือบางคนเนี่ยจบแชปเตอร์ที่มันสมบูรณ์อะแชปเตอร์ที่มันสำคัญไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียบางอย่างหรือว่าการเดินทางไกลทั้งทางใจแล้วก็ในชีวิตจริงนะคะเห็นพลังงานของคนที่ตอนนี้คุณไม่ใช่คนที่มองโลกแบบผิวเผินอีกต่อไปแต่ว่าคุณรู้ว่าชีวิตของคุณตอนนี้จริงๆควรจะไปในทิศทางไหนนะคะไพ่เดอะสตรินเนี่ยบอกไปว่าคุณเป็นคนที่มีวิธีรับมือกับเรื่องโลกได้ค่อนข้างดี
เป็นคนใจแข็งกว่าที่คนอื่นคิดเยอะมากเลยค่ะหลายคนภายนอกคุณอาจจะดูเรียบร้อยอาจจะดูนิ่งอาจจะดูสุขุมอาจจะดูใจเย็นอาจจะดูไม่มีพิษมีภัยอาจจะดูไม่อะไรกับใครแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ใจแข็งมากนะคะเป็นคนที่ใจเด็ดมากเป็นคนที่ทำอะไรเหนือความคาดหมายของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอย่างคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่แบบเข้มแข็งแบบ aggressive อะหรือว่าเกรี้ยวกราดกับใครแต่คุณเป็นคนที่มีความแข็งแรงแบบมีความอดทนสูงนะคะคุมอารมณ์เก่งแล้วก็รับความกดดันได้ดีแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเป็นคนที่เจ็บแล้วไม่ค่อยชอบแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณรู้สึกลึกมากกับทุกอย่างในชีวิตไพ่เดอะสตรีทเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความอดทนอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณควบคุมตัวเองได้ในมิติบางอย่างของชีวิตเนี่ยเป้เชื่อว่ามันทำให้คุณเนี่ยอยู่รอดได้ในสังคมที่อาจจะมีความผิวเผินในสังคมที่อาจจะมีการเปรียบเทียบในสังคมที่อาจจะมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเงียบของคุณเนี่ยการคุมอารมณ์ของคุณการเก็บอารมณ์ภายในเอาไว้ของคุณโดยที่ไม่แสดงออกเนี่ยมันทำให้คุณอยู่รอดได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้พลังงานของคุณหนักเหมือนกันนะคะคือรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกเหมือนแบบทำไมมันดูเหนื่อยจังเพราะว่าคุณเก็บทุกอย่างเอาไว้กับตัวเองอะนะคะเป้เห็นพลังงานของคนที่คุณมีการจัดการระเบียบชีวิตได้ดีนะคะคุณมีการจัดการกับความเงียบนะคะแล้วก็อารมณ์ความกดดันของคุณได้ดีเป้เห็นพลังงานของคนที่คุณเป็นคนที่คนอื่นพึ่งพาได้นะคะคุณอาจจะเป็นเซฟสเปซให้กับหลายคนปลอบใจคนอื่นเก่งแล้วก็มีพลังงานของการเยียวยาผู้อื่นโดยธรรมชาติด้วยค่ะแต่ว่าข้อเสียของไพ่เดอะสตรินเลยก็คือเข้มแข็งนะแล้วก็ทำทุกอย่างได้ดีนะมีวิธีการจัดการชีวิตตัวเองได้ดีแต่ว่าชอบเก็บทุกอย่างเอาไว้คนเดียวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบแบบแสดงความคิดเห็นหรือว่าไม่ค่อยชอบแบบแสดงออกในเรื่องของอารมณ์กับผู้อื่นเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีจุดที่ดีแหละทุกคนแต่ว่าในจุดที่เสียเนี่ยคือเหมือนเราเป็นภาชนะที่เราที่คนจะเอาน้ำมาเทใส่เราอะนะคะแล้วเราก็แบบเหมือนกับรับพลังงานคนอื่นจนวันหนึ่งน้ำมันล้นออกมานะคะมัน overflow แล้ววันนั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนระเบิดออกมาทีเดียวไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอัดอั้นภายในการตัดสินใจบางอย่างที่โอ้โหดูแบบรวดเร็วดูไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเซฟสเปซให้คนอื่นได้เนาะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักด้วยนะคะว่าเราจะสามารถรับพลังงานและสิ่งต่างๆของผู้คนเนี่ยได้มากแค่ไหนนะคะเหมือนคุณเป็นขวดน้ำขวดหนึ่งอะนะคะคุณเป็นขวดน้ำจำนวน5ลิตรอย่างเงี้ยแต่คุณรับพลังงานมา10ลิตรอย่างเงี้ยขวดน้ำ5ลิตรเนี้ยมันไม่สามารถรับพลังงาน10ลิตรได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันจะไหลออกไปมันจะ overflow นะคะคุณก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรแต่พอตัวนะคะรับผิดชอบได้พอตัวดูแลคนอื่นได้เขาเรียกอะไรอะตามกำลังพอตัวของตัวเองอะนะคะรับฟังคนอื่นได้ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินขอบเขตนะคะการรับได้ของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยพลังงานมันจะย้อนกลับมาที่คุณมันจะทำให้คุณเหนื่อยมากๆเลยนะคะใบต่อไปเนี่ยSeven of Pentacles ซึ่งเป็นพลังงานของ Faith นะคะที่พูดถึงเรื่องของความศรัทธาเป็นมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีวิธีคิดมีวิธีรักมีวิธีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะเป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรหลายคนเนี่ยเป็นคนนิ่งจนดูแบบว่าเอื่อยๆนะคะทำอะไรไปตามแบบว่าอารมณ์แล้วก็ความต้องการของตัวเองเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องรีบร้อนแข่งกับใครนะคะเป็นคนที่คิดอะไรเนี่ยคิดระยะยาวไม่ได้ค่อยคิดอะไรที่มันระยะใกล้ๆหรือว่าระยะสั้นๆคุณชอบความมั่นคงนะคะแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันฉาบฉวยอย่างที่เป้บอกไปแล้วคุณให้ค่ากับการพยายามแล้วก็ให้ค่ากับคำว่าเวลามากๆเลยสมมุติว่าถ้าคุณมีเพื่อนหรืออยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะใครที่จะเอาชนะใจคุณได้เนี่ยเขาต้องมีความลึกมีความเข้าใจนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะการพยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็การให้เวลากับคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณชอบหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เวลาคบใครเนี่ยคุณจะดูคนคนนั้นไปนานๆเลยค่ะไม่ได้รีบตัดสินไม่ได้รีบเปิดใจนะคะแต่ว่าถ้าคุณรักแล้วคุณเปิดใจเนี่ยเป็นคนที่รักและรักจริงจังมากๆนะคะแล้วก็อยากสร้างอนาคตไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวก็หายไปมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่หลายๆครั้งเนี่ยคุณต้องใช้คำว่ารอเนาะ
นะคะหลายคนเนี่ยหลายครั้งในชีวิตประสบการณ์ชีวิตคุณเนี่ยมันต้องรอบางสิ่งบางอย่างนะคะมันถึงจะเกิดขึ้นมาได้รอผลลัพธ์รอความชัดเจนรอวันที่สิ่งที่คุณลงทุนไปมันจะออกดอกออกผลให้คุณได้เห็นมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยสำหรับการรอในบางครั้งนะคะหลายคนเนี่ยพยายามมานานมากแล้วนะคะแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าฉันพยายามมานานขนาดนี้เมื่อไรมันจะถึงตาฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไรมันจะถึงช่วงเวลาที่ฉันจะสามารถแบบประสบความสำเร็จหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือเป็นสิ่งนี้สิ่งนั้นได้สักทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคุณเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูในวันนี้เป๊กจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีบทเรียนเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงจากภายในคุณเติบโตจากความเจ็บปวดและประสบการณ์ที่แท้จริงนะคะและเป้รู้สึกว่าช่วงนี้ในชีวิตคุณเนี่ยคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวบางอย่างในชีวิตนะคะหลายคนเนี่ยเขาเรียกอะไรพลังงานความเป็นอยู่ของคุณตอนนี้มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะแต่ว่ามันมีการขับเคลื่อนและการเคลื่อนไหวบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะคุณเป็นคนที่มีพลังที่นิ่งแล้วก็ลึกแล้วก็มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะคะแล้วเป้อยากจะบอกคุณว่านี่เป็นพลังงานของคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงเป็นพลังงานของคนที่อดทนเฝ้ารอนะคะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงียบๆเป้มีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณณตอนนี้คุณกำลังโฟกัสไปอยู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะคุณเรียนรู้นะคะในเรื่องของความอดทนทางใจในเรื่องของการปรับตัวและความยืดหยุ่นทางใจเพื่อที่คุณกำลังจะสร้างบางอย่างเนี่ยนะคะในชีวิตคุณตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงสเตจของการสร้างตัวคุณอาจจะอยู่ในช่วงของสเตจของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเขาเรียกอะไรในด้านใดด้านหนึ่งในชีวิตคุณน่ะแต่เป้อยากจะบอกคุณนะคะว่าถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วอยากจะยอมแพ้เนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะทุกคนเพราะว่าไพ่เฟสเนี่ยเป็นไพ่ของศรัทธาเป้เชื่อว่าคุณเดินทางมาเกินครึ่งทางของชีวิตแล้วหรือว่าคุณเดินทางมาเกินครึ่งทางของสิ่งที่คุณทำแล้วอีกนิดเดียวนะคะคุณก็จะได้เห็นผลลัพธ์ของมันแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยคุณก็จะได้ลิ้มรสนะคะแล้วก็ชื่นชมกับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณทำมันต่อไปนะอดทนต่อไปอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะมีศรัทธาในตัวเองมีศรัทธาในสิ่งที่คุณทำมีศรัทธาในเส้นทางและโชคชะตาของคุณค่ะถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อนะคะเดี๋ยวเป้ขอดูซิว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะคะขอให้เพื่อนๆเนี่ยทำใจให้สงบนะแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะว่าเรื่องที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้มันจะออกมาในทิศทางไหนนะคะมันจะมีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนหรือเปล่ามีคำแนะนำอะไรนะคะที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณหรือเปล่านะคะให้คุณตั้งใจนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่สนับสนุนกันมานะแล้วก็เป็นคอมมูนิตี้เล็กๆนะคะที่เคารพซึ่งกันและกันมีมารยาทในการคอมเมนต์นะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันเป็นพื้นที่ของความสงบแล้วก็อ่อนโยนให้แก่กันและกันขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นพื้นที่ให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเป้ขอดูไพ่ทั้งหมด10ใบนะทุกคนโอ้โห The Emperor เลยนะคะ The Emperor ตามด้วย King of Swords นะคะแล้วก็ King of Wands sorry ค่ะทุกคน Knight of Swords แล้วก็ King of Wands นะคะแล้วก็ The Empress มีทั้ง The Emperor แล้วก็ The Empress เลยวันนี้แล้วก็ Judgment ด้วยนะคะ Six of Swords Seven of Cups The Hangman แล้วก็ Four of Wands นะคะทุกคน The Hangman Four of Wands เดี๋ยวขอดูใบสุดท้ายนะคะโอเค Ace of Wands ค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่อจากนี้ค่ะพลังงานหน้าไพ่เซตนี้นะคะเพื่อนๆเป้มีความรู้สึกว่าทั้ง The Judgment The Emperor The Empress นะคะแล้วก็ The Hangman เนี่ยเป็นพลังงานที่พูดถึงเรื่องของ Major Arcana มีพลังงานหยินและพลังงานหยางที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ The Emperor เนี่ยก็เหมือนพลังงานผู้ชายเนาะ Masculine นะคะส่วน Empress เนี่ยก็เป็น Feminine Energy ซึ่งพูดถึงเรื่องของผู้หญิงแต่ Hangman เนี่ยก็มีการรอการเสียสละนะคะการหยุดชะงักบางอย่างเกิดขึ้น Judgment เนี่ยก็คือการปลดปล่อยการปลดล็อกการตื่นรู้นะคะการให้อภัยเพราะ
ราะฉะนั้นสถานการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้นะคะพี่ไพ่อาจจะกำลังสื่อสารกับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะความสัมพันธ์ในชีวิตคุณหรือว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในใจที่มันยังไม่จบในใจคุณข้างนอกเนี่ยคุณอาจจะดูเงียบนะคะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วพลังงานข้างในของคุณเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวนะคะไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งคือมันยังเกิดความไม่สงบในใจทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หลายอย่างในชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะหลังจากที่มันมีบางอย่างค้างคามันมีบางอย่างอึดอัดมันมีบางอย่างไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะเห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะทั้ง The Judgment แล้วก็ Six of Wands นะคะบวกใน Hangman เนี่ยเป็นมีความรู้สึกว่าเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ในชีวิตตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยมีความคิดวนนะคะกลับไปทบทวนอดีตบ่อยๆหรือมี unfinished business บางอย่างที่มันยังไม่จบนะคะหรือว่ายังมีบางอย่างที่คุณยังพูดออกมาไม่หมดหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่มันยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณอาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้ที่เขาอาจจะพูดบางอย่างไม่หมดหรือแม้แต่ตัวคุณที่อาจจะพูดบางอย่างไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อดีกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเลยก็คือหัวใจของคุณเนี่ยอาจจะยังตัดขาดบางอย่างยังได้ไม่เต็มที่มันยังมีการคิดทบทวนอยู่ทุกคนนะคะแล้วไพ่ Six of Swords เนี่ยก็บอกว่าคุณพยายามที่จะ move on แล้วนะคะพยายามที่จะ move on ทางกายภาพพยายามที่จะ move on ทางความคิดหรือว่าพยายามพาตัวเองออกจากความเหนื่อยใจนี้แล้วแต่ว่ามันยังมีพลังงานของ The Hangman อยู่ค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังคิดอยู่คุณก็ยังคิดเรื่องนี้อยู่ยังตัดได้ไม่ขาดทุกคนนะคะแล้วก็พยายามเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองพยายามเปลี่ยนวิธีการที่ตัวเองมองปัญหานั้นๆอยู่ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคุณอาจจะที่ยัง move on ไม่ได้เพราะว่าอาจจะยังรู้สึกว่ายังมีความหวังอยู่ยังมีความผูกพันกับบางสิ่งบางอย่างอยู่มีความสงสัยอยู่หรือว่ายังรอให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่นะคะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีใครบางคนในชีวิตคุณอยู่ดีหายไปเงียบๆหรือว่ามันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่มันยังค้างคานะคะมันอาจจะมีสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคนตอนนี้มันมีบางอย่างที่มันหยุดชะงักไปนะคะแล้วพี่ไพ่ก็บอกว่าสิ่งที่หยุดอยู่ตอนนี้มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้มันจะหายไปตลอดนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงที่พลังงานเนี่ยต้องการพักนะคะหรือแม้ตัวคุณตัวเขาหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะต้องการพักแล้วก็มีการคิดทบทวนนะคะก่อนที่จะเริ่มขยับขยายก่อนที่จะเริ่มตัดสินใจใหม่ก่อนที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเห็นพลังงานของคนที่คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องนะทุกคนเพราะว่ามีพลังงานบุคคลขึ้นค่อนข้างเยอะทั้ง The Emperor เลยนะคะแล้วก็ Knight of Swords เลยแล้วก็ King of Wands ด้วยนะคะเป็นพลังงานของบุคคลคนที่คุณเขาเรียกอะไรมีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือว่ามีประเด็นด้วยนะคะหรือว่ามีสถานการณ์ที่คุณกำลังคิดถึงเขาคนนี้อยู่ด้วยเนี่ยเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงอาจจะมีความดื้อนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมสถานการณ์แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเสียฟอร์มด้วยนะคะ The Emperor เนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยภายนอกอาจจะดูนิ่งดูมั่นใจแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นคนคิดเยอะกว่าที่แสดงออกมากๆเลยนะคะส่วน Knight of Swords เนี่ยก็บ่งบอกว่าช่วงนี้เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะคิดถึงเรื่องเดียวกันกับคุณหนักมากๆเลยนะคะปัญหาที่เขามีกันกับคุณนะคะเขาก็อาจจะคิดถึงสิ่งนี้หนักเหมือนกันมีความคิดอยากจะพูดมีความคิดอยากจะเคลียร์มีการอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแต่ด้วยเป็นพลังงานของ The Emperor อยู่ด้วยเนี่ยก็เลยยังเขาเรียกอะไรยังพยายามควบคุมตัวเองอยู่นะคะอาจจะยังมีฟอร์มอยู่อาจจะยังไม่อยากเสียฟอร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเซตนี้บอกว่านะคะอาจจะมีใครบางคนในชีวิตคุณเนี่ยอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแต่ว่าไม่อยากเป็นฝ่ายเสียเปรียบไม่อยากจะเป็นฝ่ายที่ดูเสียฟอร์มนะคะก็เลยยังไม่ได้แบบว่าทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะส่วนไพ่ King of Wands เนี่ยก็ให้ความรู้สึกของ
ของความรู้สึกว่าเขาคนนั้นเนี่ยยังมีแพชชั่นกับคุณอยู่นะคะยังมีความสนใจยังมีการจับตาดูคุณอยู่ไกลๆนะคะแล้วก็ลึกๆแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าคุณมีความแตกต่างจากคนอื่นเพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกของบางอย่างที่มันยังตัดขาดไม่ได้อะทุกคนเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะอันนี้คือเป็นพลังงานความสัมพันธ์เลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยเป้ไม่ค่อยอ่านเรื่องความสัมพันธ์นะทุกคนจะเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณซะมากกว่าแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกซะมากกว่าแต่หน้าไพ่วันนี้เป็นไพ่บุคคลขึ้นมาหลายใบเลยนะคะแล้วก็เป็นเมเจอร์ข้างหน้าหลายใบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นพลังงานของคนที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะนะคะแต่ว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่มั่นใจมากพอที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่มีอยู่กับคุณแล้วมันยังเคลียร์กันไม่จบนะคะรู้สึกว่าตัวเองแบบยังไม่พร้อมยังไม่มั่นใจที่จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะและสิ่งที่จะเกิดต่อจากเนี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Eight of Wands นะคะ Four of Wands หรือว่า The Empress เนี่ยไปเห็นพลังงานของช่วงต่อจากนี้มันอาจจะเป็นพลังงานที่หลายสิ่งหลายอย่างมันค่อยๆกำลังเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะทุกคนอาจจะมีการติดต่อกลับมาอาจจะมีการได้ยินได้ข่าวของเขาคนนั้นอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาเนี่ยมันจะเริ่มเดินหน้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนอาจจะส่งข้อความมาหาคุณอาจจะได้คุยกันอีกครั้งหรือว่ามีการนัดเจอกันเพื่อเคลียร์ปัญหาบางอย่างนะคะหรือว่ามีการเปิดใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันส่วน Four of Wands เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากนะคะที่พูดในเรื่องของความสัมพันธ์ทุกคนนะคะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถ้าคุณมีการห่างหายไปกับใครบางคนในชีวิตคุณนะอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันคืนดีกันนะคะหรือว่าอาจจะมีการตกลงให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มมั่นคงมากขึ้นนะคะหรือว่ามีการรีคอนเน็กบางอย่างที่ทำให้บางอย่างมันชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ The Empress ข้างบนด้วยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ว่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เขานะสถานการณ์เนี้ยมันอยู่ที่คุณนะคะจุดเปลี่ยนเลยมันอยู่ที่คุณนะว่าคุณเนี่ยนะคะคุณหยุดลดคุณค่าของตัวเองหรือเปล่าแล้วคุณจะให้เขากลับมา The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังลดคุณค่าของตัวเองอยู่แล้วเขาคนนั้นกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันอยู่ที่คุณหยุดลดคุณค่าของตัวเองคุณหยุดรอแบบเจ็บๆได้หรือเปล่าคุณหยุดพยายามควบคุมทุกอย่างได้หรือเปล่านะคะแล้วพลังงานเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานของคุณเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเห็นคุณค่าของคุณชัดเจนมากขึ้นแล้วก็กลัวเสียคุณไปมากขึ้นหรืออยากจะเข้ามาในชีวิตคุณกลับเข้ามาในชีวิตคุณแบบจริงจังมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือไพ่ Seven of Cups นะคะทุกคนไพ่ใบนี้เนาะซึ่งมันพูดถึงเรื่องของทางเลือกพูดถึงเรื่องของ choice นะคะหลายคนเนี่ยนะพี่ไพ่เตือนคุณนะคะอย่าคิดอะไรไปเองนะอย่าคิดถึงความสัมพันธ์แบบแฟนตาซีมากเกินไปความสัมพันธ์แบบมีอุดมคติอะทุกคนนะคะหรือว่าการตีความหมายทุกอย่างจากความหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดแทนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะพยายามหาเหตุผลทุกอย่างให้อีกฝ่ายหรือว่าสร้างภาพอนาคตเอาไว้ในหัวมากเกินไปนะคะพี่ไพ่บอกว่าอย่าลืมดูการกระทำจริงๆในชีวิตด้วยว่าเขาทำอะไรกับเรานะคะไม่ใช่แค่พลังงานของความรู้สึกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสับสนนะคะอย่าสร้างภาพในหัวอย่าสร้างภาพในอุดมคติว่าเขาทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเพราะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่าคิดแทนนะคะแต่ให้มองในการกระทำของเขาอย่าฟังเฉพาะคำพูดการกระทำของเขาเนี่ยมันตรงกับเจตนาหรือเปล่านะคะถ้าเขาบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเขาทำแบบนั้นหรือเปล่าเขาอยากดูแลเทคแคร์เราเขาทำแบบที่เขาพูดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่เซตเนี้ยนะคะอยากให้คุณเนี่ยพิจารณาในเรื่องของการกระทำมากกว่าคำพูดนะคะแล้วก็อย่าสร้างจินตนาการที่มันเกินจริงเกินไปอย่าวาดฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินจริงเกินไปนะคะจนทำให้เราเนี่ยเหมือนทำให้ตัวเองอยู่ในภาพฝันแล้วพอเราพบกับความจริงในชีวิตว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บปวดมากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นทางออกของสถานการณ์ของไพ่เซตเนี้ยไม่ได้อยู่ที่คุณคนเดียวอย่างที่บอกอะนะคะไม่ได้อยู่ที่คุณแบบคนเดียวที่จะไปควบคุมทุกอย่างแต่ว่าคุณต้องหยุดวิ่งตามก่อนนะคะแล้วก็อย่าทักไปก่อนหรือว่าอย่าพยายามแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวแต่ให้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแหละ
นะคะเพราะยิ่งคุณกลับไปยืนในพลังงานของคุณมากเท่าไหร่อย่างไพ่ The Empress เนี่ยสถานการณ์เนี้ยมันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแต่เมื่อไรที่คุณวิ่งตามเขาคุณทักไปก่อนคุณเป็นฝ่ายแบบยอมทุกอย่างพยายามเป็นฝ่ายเริ่มเทคแคร์ดูแลทุกอย่างเสียสละทุกอย่างเนี่ยค่ะการที่เขากลับมาเนี่ยมันอาจจะกลับมาทำให้คุณเจ็บปวดอีกครั้งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะอนุญาตให้ใครกลับมาคนในอดีตนะคะคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนเลิกวิ่งตามเลิกไล่ล่าค่ะทุกคนนะคะแล้วก็กลับมาเยียวยาดูแลตัวเองให้ดูมีศักดิ์ศรีให้ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะกำลังสะท้อนบางอย่างที่คุณเห็นในชีวิตอ่ะคุณอาจจะกำลังสะท้อนบางอย่างที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองก็ได้ว่าตอนนี้คุณรักตัวเองมากพอแล้วหรือยังนะคะถ้าคุณรักตัวเองมากพอเนี่ยคุณจะเลิกไล่ล่าคุณจะเลิกวิ่งตามทุกคนคุณจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในตัวเองได้นะคะแล้วสิ่งไหนที่มันเป็นของคุณน่ะเป้เคยพูดไปหลายคลิปมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์น่ะมันจะหาทางมาหาคุณเองทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนคุณไม่จำเป็นจะต้องฝืนในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะแล้วสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆอ่ะก็จะเดินเข้ามาหาคุณด้วยความเต็มใจโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเลือกโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอโดยที่คุณไม่ต้องวิงวอนเขาคนนั้นเขาจะเต็มใจเดินเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะแล้วก็ให้คุณเลือกตัวเองเปิดรับความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมั่นคงแล้วก็จริงใจอย่าหยุดอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตที่สร้างแต่ความเจ็บปวดแล้วก็ความไม่จริงใจให้กับคุณความไม่ชัดเจนให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าพลังงานของคุณในวันนี้นะคะคุณอาจจะต้องเริ่มกลับมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเองบ้างแล้วนะคะคุณอาจจะมองชีวิตไม่เหมือนเดิมคุณอาจจะมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หรือเกี่ยวกับอนาคตของคุณที่มันเปลี่ยนไปนะคะคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณเป็นฝ่ายเสียสละคุณเป็นฝ่ายทนคุณเป็นฝ่ายฝืนมาตลอดนะคะแล้วเหมือนตอนนี้เป้เห็นพลังงานของคนที่คุณเริ่มกลับเข้ามาเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆแล้วอะค่ะนะคะแล้วพี่ไพ่เนี่ยบอกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการตื่นรู้ในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่นะคะแล้วก็การตื่นรู้เพื่อนๆบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้สวยงามนะคะการตื่นรู้เนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องผ่านเหตุการณ์บางอย่างที่มันสะเทือนใจมากๆนะคะมันถึงจะเปิดตาให้กับคุณมันถึงจะทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็เข้าใจบางอย่างในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้เห็นพลังงานของคนที่ตอนนี้คุณเริ่มเห็นความจริงบางอย่างในชีวิตโดยที่เมื่อก่อนคุณไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้เหมือนคุณมองเห็นบางอย่างแล้วอะค่ะหลายคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่สมดุลเนาะนะคะแล้วก็มีความเหนื่อยสะสมกับความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเวิร์กคนเดียวนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยคุณอาจจะพยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคนรอบตัวคุณจนคุณลืมตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเป้อยากจะบอกคุณว่าพลังงานของคุณเนี่ยนะคะพลังงานผู้หญิงพลังงานความเฟอร์มิเนนซ์ของคุณเนี่ยนะคะเป้อยากให้คุณกลับมาอุ้มชูดูแลนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาดื่มอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพกลับมากินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะกลับมาทำอะไรที่มันเป็นการเยียวยาร่างกายของคุณเหนื่อยมานานมากๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลชีวิตของคุณเองหรือว่าการดูแลชีวิตของผู้อื่นหรือแม้แต่การดูแลความสัมพันธ์นะคะไพ่ใบนี้บอกเมื่อไรที่คุณเอาโฟกัสเนี่ยกลับมาดูแลแล้วก็เยียวยาตัวเองได้นะเพื่อนๆโอ้โหเขาคนนั้นหรือคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนกับที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะอยากให้คุณเนี่ยพักนะคะแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พักอย่างที่บอกพอมีแรงก็ค่อยไปต่อนะคะแล้วก็บางอย่างที่มันผูกมัดเราเอาไว้จนเรารู้สึกแน่นมากๆเลยแล้วไม่เห็นตัวเองในอนาคตอีกแล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องปล่อยเนาะเราต้องตัดเชือกนี้ให้มันขาดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้เพื่อนๆบางคนชีวิตคุณเนี่ยหยุดนิ่งนะคะหรือว่าคุณต้องหยุดทบทวนบางอย่างทั้งที่ใจของคุณมันแบบว้าวุ่นน่ะมันมีการคิดมันมีการแบบตั้งคำถามมันมีการแบบแล้วจะยังไงต่อแล้วจะทำยังไงแล้วเขาจะติดต่อกลับมาไหมแล้วมันจะคืออะไรเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคำถามมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยระบบภายในของคุณเนี่ยเริ่มชะลอทุกอย่างลงแล้วนะคะเพื่อบังคับให้ตัวคุณเนี่ย
หันกลับมาดูตัวเอง หันกลับมาดูใจตัวเอง หันกลับมาใส่ใจตัวเองนะคะแล้วก็ให้คุณเนี่ยเหมือนปรับนะคะพลังงานแล้วก็ mindset ของตัวเองอย่าวิ่งหนีปัญหาอย่าวิ่งหนีความเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยคิดมากก่อนนอนใครที่เคยคิดเรื่องเดิมซ้ำๆใครที่มีจินตนาการหลายอย่างนะคะมีหลาย choice เหลือเกินสับสนไปหมดหรือว่าพยายามหาคำตอบให้กับทุกอย่างในชีวิตพี่ไพ่บอกว่าวางความสับสนนี้ลงนะคะแล้วก็คุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกมองเห็นมามากแล้วนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนตอนนี้พี่ไพ่เนี่ยค่ะ The Hangman เนี่ยกำลังบังคับให้คุณเลยว่าสถานการณ์เนี้ยที่เขาให้หยุดแล้วก็ชะลอเนี่ยก็เพื่อตัวคุณเองนี่แหละจะได้มีเวลาคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างรับผิดชอบทุกอย่างมาอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายอมให้ใครนะคะเอาคุณค่าของคุณไปจากตัวคุณอีกต่อไปเลยนะพี่ไพ่บอกนะคะให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองให้คุณกลับมายอมรับนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยการยอมรับว่าชีวิตเรามันมีอุปสรรคหรือการยอมรับว่าเราเหนื่อยนะคะมันก็เป็นความกล้าหาญอีกรูปแบบหนึ่งทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเป้อยากจะบอกคุณว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่จิตวิญญาณของคุณเนี่ยกำลังพาคุณเนี่ยกลับมาเจอตัวคุณเองอีกครั้งนะคะอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้รักอนุญาตให้ตัวเองได้พักอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้วางบางสิ่งบางอย่างลงนะคะเพราะว่าการที่คุณอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างได้วางบางอย่างลงบ้างเนี่ยมันจะเป็นการที่คุณเนี่ยกลับมารักแล้วก็กลับมาเข้าใจตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ด้วยนะจากหน้าไพ่วันนี้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เลยค่ะนะคะแล้วก็อยากให้คุณไว้วางใจจังหวะของชีวิตของคุณด้วยนะคะตอนนี้ความสัมพันธ์บางอย่างมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังค่อยๆเดินไปสู่ชีวิตที่มันเหมาะสมกับคุณจริงๆค่ะแล้วเป้เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะคลี่คลายในเวลาที่มันถูกต้องและเหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะคนที่ใช่นะคะอยู่ที่ไหนเขาก็จะหาเราเจอเราก็จะหาเขาเจอสักวันหนึ่งนะคะแต่ส่วนคนที่ไม่ใช่บทเรียนอะไรที่เราได้เรียนรู้จากผู้คนต่างๆความสัมพันธ์ต่างๆหรืออดีตเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนบันไดอีกก้าวหนึ่งให้คุณค่อยๆก้าวไปสู่บันไดไปสู่ทางออกไปสู่ประตูที่มันชัดเจนแล้วก็ไปสู่คนที่ใช่นะคะความรักที่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันปลอดภัยความสัมพันธ์ที่มันสมดุลกับคุณนะคะก็ขอให้เนี่ยคุณมองทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หรือผู้คนเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของคุณนะคะแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเข้าใจเวลาที่คุณมองย้อนกลับไปอดีตของคุณว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพื่อให้ตัวคุณเนี่ยนะคะได้เรียนรู้เพื่อที่ให้ตัวคุณเนี่ยได้เข้มแข็งเพื่อที่ให้ตัวคุณเนี่ยได้เรียนรู้กับการจัดการทั้งอารมณ์ภายในของคุณแล้วก็การวางแผนอนาคตและชีวิตของคุณภายนอกด้วยนะคะก็เพื่อชีวิตที่มันดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนั่นแหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะหากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยนะคะวันนี้เป้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ